Welcome to งานหาเมียของกษัตริย์แอฟริกันหญิงสาวหลายพันคนจากทั่วทั้งประเทศจะมารวมตัวกันที่นี่ Oh my goodness, the king is gonna pick you today. ถ้าเห็นหัวสีแดงๆนะคือเจ้าหญิงหมดเลยนะคะ เช้านี้นะคะเราจะไปดูพิธีเลือกเมียของกษัตริย์แห่งแอฟริกา โดยหญิงสาวหลายพันคนจากทั่วทั้งประเทศจะมารวมตัวกันที่นี่พร้อมกับแต่งชุดเครื่องแต่งกายประจำชาตินะโดยงานนี้นะคะชื่อว่าซังกาหรือว่า Reed Dance ซึ่งเป็นพิธีที่จัดขึ้นทุกปีที่เอสวาตินีนะคะ Swaziland's king will be marrying for the 16th time. โดยในปีที่แล้วเนี่ยนะคะกษัตริย์อึมสวาตีที่ 3 ก็ได้เลือกมเหสีไปเธอเป็นลูกสาวของเจคอบซูมาอดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ค่ะคนนี้เนี่ยดังมากในมีม In the Beginning นะคะ In the beginning, yeah. In the beginning. ถ้าใครไม่เคยดูไปกดดูได้นะปีนี้ไม่รู้ว่ากษัตริย์อึมสวาตีที่ 3 จะเลือกภรรยาไหมจะมีภรรยาคนที่ 17 เพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะโดยที่อยู่กับมิ้นตอนนี้นะคะก็คือทาเนียหรือ What's your name Bongile. บองกีเล่นะหรือทาเนียมันจะเรียกเธอว่าบองกีเล่นะ so you're from Swatini Yes, from Eswatini. have you participated in the Reed Dance before Yes, I have. A long time ago, about maybe 15, 16 years now. okay Yeah, quite a long, long time ago. Yeah. oh okay so we're gonna Yeah. have some fun today Yes, then we will. We'll have a lot of fun. อันดับ Yes. แรกนะคะเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน we're gonna change some clothes Yes. first เพราะว่าตอนวันนี้นะคะทุกคนจะต้องใส่ And find something colorful Yeah, and yeah, yeah. vibrant. And yeah. ต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราอย่างเงี้ยไม่ได้ไง this is not allowed นะคะ แต่เราไปสนุกกันค่ะวันนี้กับพิธีเลือกเมียของกษัตริย์แห่งแอฟริกาที่นี่นะคะสองข้างทางเวลาขับออกมาก็จะเห็นว่าเป็นแบบไร่นาปลูกนู่นปลูกนี่เนาะเพราะว่าที่นี่ก็ปลูกอะไรได้เยอะอยู่เพราะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะโอ้ slow down cow oh we got some cow here everyone to get married you need a cow เนาะ Yeah. oh Welcome to Swazi Candles. เราจะมาซื้อชุดกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเราอยากจะเปลี่ยนชุดก่อนนะ ว้าวว้าวชุดพร้อมค่ะทุกคนเข้างานได้แล้วเพราะว่าวันนี้ถ้าไม่ใส่กระโปรงเขาไม่ให้เข้างานนะคะไป The king is gonna pick you today. That looks absolutely beautiful. Thank you so much Thank you so much How to say thank you Yes, siabong. เสียบงอ่ะเสียบงอ่ะเรามาถึงโลบอมบ้าแล้วนะคะโลบอมบ้าเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของราชวงศ์นะคะพวกพาเลสอะไรต่างๆเนี่ย Royal Residence ก็จะอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็จะมีตำรวจเยอะมากนะตำรวจเยอะมากๆเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ And where is the palace though? The palace is hidden in there. โอ้มันซ่อนอยู่ข้างในนะคะเราอยู่ที่ตลาดของโลบัมบ้านะคะผู้หญิงเยอะมากนะตอนนี้นะคะเขายังไม่อยู่ในชุด traditional นะเพราะว่างานมันเพิ่งมีนะคะ Hey! And this is a camp where the girls are staying. Yeah, so this is Of a camp. course. So we're gonna try and get the lady up there and see if she can get us inside. But I think if we speak nicely to them, it shouldn't be a problem. ที่เห็นด้านหน้านะคะเป็น traditional home นะคะทำจากโคลนนะคะแล้วก็หลังคาจากหญ้าค่ะ ปกติสมัยก่อนเขาจะทำอะไรทุกอย่างรอบต้นไม้นะคะ
Yeah, the princess. Crazy K Yeah. Oh nice This is adaptation This is an adaptation. This is traditional Traditional. ตอนนี้นะคะเรารับไกด์ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะก็เรากำลังจะพยายามเข้าไปในงานนะเพราะว่าจริงๆมันก็เข้ายากเหมือนกันเนื่องจากว่าในงานนี้หญิงสาวทั้งหมดจะเปลือยอกแต่ละคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะเขาพยายามให้มันเป็นแบบว่าเหมือนทำให้มันเป็นเรื่องทางเพศอ่ะทำให้การเข้าไปเนี่ยตอนนี้มันก็อาจจะเข้มงวดขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่เราเป็นผู้หญิง3คนน่าจะโอเคนะโดยงานนี้เนี่ยค่ะที่ชื่อว่า Reed Dance นะเราบอกไว้ก่อนก็คือมันเป็นงานเต้นต้นกกอ่ะโดยวันเนี้ยจะเป็นวันที่หญิงสาวจะเอาต้นกกที่ตัดไปถวายให้กับ Queen Mother นะคะคือหลายคนจะงงว่ามันต้นกกมันอะไรมันยังไงสุดมันการเลือกเมียกษัตริย์หรือมันคืองานตัดต้นกกกันแน่คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะงานนี้นะคะกลุ่มซังก้าเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ7 วันนะโดยใน7 วันนี้ 2-3 วันแรกจะเป็นวันที่หญิงสาวพวกนี้เดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อมาที่นี่มาตั้งแคมป์อยู่ที่โรบัมบ้านะคะโดยบางส่วนก็จะอยู่ที่ลูซิซินีแล้วมันก็จะมี1 วันที่เขาจะออกไปตัดต้นกกกันเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย Royal Residence เนี่ยไม่ได้สร้างด้วยปูนเป็นต้นกกหมดเลยดังนั้นมันต้องมีการซ่อมทุกปีนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาเอาต้นกกเนี่ยมาถวายให้กับ Queen Mother นะเพื่อเอามาใช้ซ่อมเหมือนกำแพงที่อยู่อาศัยของ Royal Residence นะคะในขณะที่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เต้นเขาจะแต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มเลยนะแล้วก็ถือมีดมาด้วยนะคะมีดที่ใช้ตัดต้นกกแล้วก็เต้นการแสดงอะไรต่างๆมากมายที่เขาซ้อมกันมาตลอดนะโดยหญิงสาวทุกคนเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ถ้าไม่มีลูกก็ถือว่าเป็นสาวบริสุทธิ์ค่ะเท่านั้นเลยพอมาถึงที่แคมป์แล้วนะคะแคมป์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเริ่มมากันแล้วนะสำหรับตอนเที่ยงนี้นะคะโดยแคมป์ฝั่งผู้หญิงนะคะก็จะมีทหารกันไว้หมดเลยนะเพื่อความปลอดภัยค่ะแล้วก็จะเหมือนมีแคมป์มันมีแคมป์หลายโซนมากๆเลยอ่ะบางแคมป์ก็จะอยู่ด้านในที่แบบมี Hi What's your name Awandan Toto. How old are you I'm 19 years old. Oh 19 Okay so what it means to be beautiful in Swatini Here in Swatini, you have to have like hips. Hips you need to have hips okay Yes. Okay hips okay I have like really nice face. Uh-huh And then it's nice. and face face. That's important. Thank you so much. Yes, thank you so much. Perfect. Beautiful though. เครื่องประดับนะคะก็จะมีกำไรข้อเท้านะคะอย่างนี้นะแล้วก็จะมีกระโปรงมีมีดอย่างนี้นะคะอันหนึงนะแล้วก็สร้อยนะคะมินก็ไปคุยกับผู้รู้มานะคะเป็นหญิงสาวที่อยู่ที่นี่แต่ว่าเขาไม่อยากออกกล้องนะมินก็ไปจำมาแล้วนะคะก็ชุดเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะแบ่งตามอายุค่ะถ้าใส่กระโปรงสั้นเนี่ยนะคะแปลว่ายังไม่พร้อมแต่งงานนะก็คือยังเป็นเด็กอยู่แต่ถ้าใส่กระโปรงยาวปุ๊บเนี่ยก็คือแปลว่าอยู่ในอายุ25พร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะมินถามว่าจริงๆแล้วกษัตริย์เขาเลือกสาวยังไงหรอแบบมันมีคือเหมือนหลายที่นะเขาต้องเลือกตามว่าเกิดวันนี้ตกฟากวันนี้เหมือนเรื่องดวงต่างๆถูกไหมว่าสมพงษ์ไม่สมพงษ์บอกว่าที่นี่ก็ไม่มีเลยค่ะไม่รู้เลยว่าจะเลือกยังไงนะก็คือแล้วแต่กษัตริย์เลยแล้วก็หลังจากที่กษัตริย์เลือกแล้วนะคะก็จะไม่ได้แต่งงานนะต้องมีลูกก่อนถึงจะจัดงานแต่งได้ค่ะส่วนการแต่งงานของที่นี่นะจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโลโบลาหรือเรียกว่าดาวรี่นะคะซึ่งไอ้เจ้าดาวรี่เนี่ยนะก็จะจ่ายกันด้วยวัวนะคะเพราะวัวที่นี่ถือว่ามีมูลค่ามากนะถ้าเป็นชนชั้นสูงเนี่ยนะคะอย่างน้อยก็ต้องมีเลข3ตัวคือต้อง100 ตัวอัพนะแต่ว่าถ้าเป็นคนปกติก็ไล่ไปตามแต่ว่าคุณลุงจะไปตกลงคุยดีลให้เรายังไงว่าเราจะได้วัวกี่ตัวนะโดยวัวตัวหนึ่งก็จะราคาประมาณ$500ค่ะก็คูณไปอาจจะเริ่มแต่4ตัวแต่ว่าถ้าสมมติเราเติบโตมาดีมากพ่อแม่ลงทุนเราเยอะมากก็จะได้สัก18ตัวWelcome
Touch him. ตอนนี้นะคะพวกเธอกำลังจะตั้งขบวนนะเพื่อเอารีดที่ตัดมาเนี่ยนะคะ เข้าไปยัง Royal Residence นะคะของ Queen Mother ค่ะเดี๋ยวเขาจะตั้งขบวนกันข้างหน้าเรานี่เลยนะคะ เริ่มมากันแล้วค่ะ นี่คือต้นรีดนะไม่ใช่เล็กๆนะคะ ต้นใหญ่มากเดี๋ยวจะไปหาของกินก่อนนะคะ เพราะตอนแรกได้คิดว่าเขาจะเริ่มกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง ก็เขาต้องรอให้กษัตริย์เนี่ยแล้วก็ราชวงศ์เข้าไปก่อนนะโดยกษัตริย์ราชวงศ์นะคะก็นั่งโรลส์รอยซ์กันมาเลยนะแล้วก็การ์ดเต็มไปหมดนะคะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะใช้การ์ดเยอะมากๆนะตามคำบอกเล่าของคนที่มินคุยมานะคะก็คนจริงๆก็ไม่พอใจความรวยคนเดียวของพระองค์เยอะเหมือนกันนะก็นั่นแหละค่ะ What they said they would do was they're gonna lay out a buffet. How much is a buffet? 150 rand. Oh so nice 300 บาทอาหารในนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นลายบุฟเฟ่แต่ละลายนะคะลายนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่แบบสวาตินีนะคะลายนู้นเป็นอาหารบุฟเฟ่แบบฝรั่งแล้วก็มีวีแกนด้วยค่ะเราก็จะขอกินแบบสวาตินีละกันนะ What is this one? It's cabbage. Oh like cabbage อันนี้คือ cabbage กับ injaka I have this one and then this is Spinach. umpitpo I have umpitpo It's like traditional yeah Yeah, it's It's like cow tribes ผ้าคีริ้วนะคะที่นี่คือดังมากนะทุกคน This is maize Semben thing. and this is Dumpling. Dumpling. dumpling Thank you Set tachile timbi. Yeah. I'm singing. No. Makes the food looks nice. Make the food look nice Yes it's okay Cute Perfect And butternut. อาหารมาแล้วนะคะนี่สวยงามนะคะ จะมีทั้งที่เป็น dry corn นะคะสปินัทก็คือของโปรดเลยเนาะคาเบจนะคะเขาปลูกกันเยอะมากขมอันนี้เป็นเค้กซอยกัมนะคะอร่อยอะนุ่มๆหอมหวานๆฉ่ำๆค่ะทุกคนดีชอบโอ้โหพริกเผ็ดมากเขาบอกไม่เผ็ดโอ้โห It's very hot. Sorry. พริกเผ็ดสะใจมากเลยอ่ะมันหวานใครมางานนี้ไม่ต้องกลัวไม่มีข้าวกินนะคะเขามีเต็นท์โรงอาหารพร้อมบุฟเฟ่มากมายให้เลือกนะเดี๋ยวกินก่อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อก็เดี๋ยวรอเจอกันค่ะเพราะว่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่ งงรถคันนี้ที่เห็นนะคะคือเป็นรถ Escort สำหรับราชวงศ์นะคะที่นี่เขาก็จะขับ BMW กันเยอะนะคนรวยขับ BMW นะคะส่วน Rolls Royce เนี่ยสงวนไว้เฉพาะสำหรับกษัตริย์เท่านั้นนะคนอื่นซื้อไม่ได้นะคะห้ามซ้ำรถมากันเต็มเลยนะคะเด็กๆเต็มเลยเต็มคันค่ะตอนนี้เรารอมา2 ชั่วโมงนะคะ นี่ก็เกือบ4 โมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็นั่งกันแบบ เขาจะมากันไหมนะ นั่งงงร่วมกันค่ะ น
นะคะมีความแตกต่างของชุดนะคะชุดถ้าคนแต่งงานเราก็จะมีขนที่แขนนะแล้วก็มีใส่หมวกคลุมหัวแต่ถ้ายังไม่แต่งงานนะคะก็จะไม่มีใส่ขนที่แขนนะคะแล้วก็ไม่มีหมวกค่ะให้เห็นความแตกต่างของชุดเราใช้นี่เลยนะคะหน้าจอจะเห็นว่าเขาเริ่มเต้นกันมาไกลแหละแต่มาถึงที่นี่เมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะเหมือนเขามีการแสดงอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่ใช่ที่นี่แถวนี้นะคะจะเป็นที่ของ VVIP นะคือกษัตริย์จากประเทศอื่นๆก็จะมาอยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะตรงนู้นที่เห็นทั้งหมดก็คือจำนวนหญิงสาวที่ค่อยๆทยอยเดินเข้ามาในงานนะคะในที่สุดก็มากันแล้วนะคะมินถามนะคะว่าเจ้ารีดมันหายไปไหนแล้วที่เดินถืออยู่อะค่ะเขาก็บอกว่าอ๋อเขาว่างไปแล้วในส่วนที่เรามองไม่เห็นที่เห็นด้านหน้านะคะคือ Swing Master นะคะนี่นะที่เขาก็จะเหมือนเป็นแบบว่ามารับรีดนะคะไปซ่อมเนี่ยกำแพงแล้วก็บ้านเลยนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่อยู่ในรีดเฮาส์นะคะในบ้านต้นกกแล้วนะแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆที่เห็นชุดสีขาวเนี่ยนะคะอาจจะมาจากเซาท์แอฟริกานะคะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละชุดมันก็จะเป็นตามเผ่าของเขาด้วยค่ะ Indovem Saba, Yemubelwangi, Lodi Pimila. Yagatamba Ningoma, Engomenia. มีพรมแดงปูนะคะแล้วก็ค่อยๆเปิดรถออกมาแล้วก็ขึ้นเหมือนที่นั่งแล้วมันก็ไหลขึ้นไปอะค่ะเมื่อกี้กษัตริย์มาค่ะแบบไม่รู้เลยนะคือเขาคิดว่าเราถูกหลอกว่าจะมาพร้อมรถแต่ไม่ได้มาพร้อมรถค่ะมาพร้อมกับกลุ่มผู้ชายที่เหมือนแบบดิสไกส์เข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปที่ประลัมพิธีเลยค่ะโอ้มาแบบเป็นการเข้าของกษัตริย์ที่แกรนด์มากอะทุกคนนี้นะคะก็จะล่วงเลยไปถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยนะแล้วก็เขาก็จะเหมือนปาร์ตี้กันนะคะเนี่ยระหว่างที่เราเดินออกมานะคะคนก็เดินเข้าไปค่ะคนเยอะแค่ไหนดูนะคะข้างหน้านี่คือคนหมดเลยนะที่กำลังจะรอเดินเข้าสนามค่ะเยอะมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ค่ะทุกคนแต่ว่าตอนเช้าอาจจะไปขอเที่ยวดูที่สวยๆก่อนแล้วค่อยมาที่นี่ตอนเย็นๆนะคะพรุ่งนี้พบกันจ้ะเช้าวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกมันเทงโก้ฟอลนะคะเราซึ่งก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนี่สวยมากสวยมากเดี๋ยวเราจะพายเรือเข้าไปใกล้ตีนน้ำตกตรงนั้นนะคะ อันนี้นะคะมาจากสวาซีเทรลนะคะทุกคนดาเรนนะคะแล้วก็ทาเนียเหมือนเดิมนะคะ You put it in, the more square it is into the water. If you put it like this, it just slices. Okay. So to get a nice grip, put it into the water like that, you pull it back. Line up the other side, pull back like that. So just strokes one side, other side, one side, other side. Basically takes it. Oh, this is a nice water, hey? It's okay. Woohoo! Oh, wow, Nana! Anna! Nana! 1, 2, 1.
ที่เขาวิ่งมาเมื่อกี้ที่เขาขอเราไปเดทค่ะสนุกมากค่ะทุกคนใครมาเอสวาตินีต้องมาที่นี่มันเต็งโก้วินเลจมาดูการเต้นสนุกจริงๆ หลังจากดูการเต้นนะคะเราก็มาเดินในเหมือนแบบหมู่บ้านจำลองว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาศัยยังไงค่ะก็ยังมีบางคนที่ยังอยู่แบบนี้นะก็จะเป็นบ้านแบบทรงประมาณนี้นะคะเป็นทรงโดมๆสร้างด้วยซังกะก็คือเนี่ยรีดนะคะสร้างแบบนี้เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็จะอยู่เป็นโดมๆค่ะโดยเขาบอกว่าบ้านหลังแรกนะคะก็จะเป็นบ้านของผู้หญิงค่ะเพราะเวลาศัตรูบุกเข้ามาเนี่ยนะคะจะได้ในระหว่างที่เขาขอความรักจากลูกสาวคนโตอยู่ลูกสาวคนเล็กก็จะไปแจ้งครอบครัวว่ามีคนบุกเข้ามาอะไรเงี้ยจะได้มีเวลาในการต่อสู้ค่ะน่าสนใจที่นี่นะเขาจะไม่ให้ผู้หญิงกินสมองสัตว์ลิ้นสัตว์และเท้าสัตว์เพราะว่าถ้ากินสมองเดี๋ยวผู้หญิงจะฉลาดกินลิ้นเดี๋ยวจะพูดมากแล้วก็พูดไม่ดีกับสามีแล้วก็ถ้ากินเท้าก็เดี๋ยวจะหนีไปจากสามีค่ะที่นี่ห้ามกิน3อย่างนี้กินได้แค่1เรากลับมาที่งานลังก้างานหาเมียของกษัตริย์แอฟริกันที่หญิงสาวบริสุทธิ์หลายพันคนจากทั่วประเทศเดินเท้ามาที่นี่ค่ะอันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของการจัดงานแล้วก็จะมีการเต้นต่างๆมากมายของหญิงสาวบริสุทธิ์เนาะผู้ที่แต่งตัวด้วยชุดประจำชาติเนี่ยแล้วก็ใส่สร้อยมากมายกระโปรงเปลือยอกนะคะก็วันนี้มาเต็มมากมาดูนะคะเรามากันแบบชุดจัดเต็มนะคะทุกคนมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เขาบอกว่าชุดมินท์เป็นชุดสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานยังไม่มีลูกแต่ว่าพร้อมจะแต่งงานแล้วมีลูกแล้วคืออายุเยอะแล้วคือแต่งงานได้แล้วเป็นอย่างนั้นก็จะใส่ชุดแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างเต็มๆนะคะส่วนของเขาเนี่ยที่บอกว่ามีเส้นเดียวนะคะก็คือมีลูกแล้วแต่ว่ายังไม่แต่งงานนะคะสวยมาก you so pretty today like amazing Thank you. wowเยอะมากค่ะเยอะมากตรงนี้นะเป็นเจ้าหญิงทั้งนั้นนะคะถ้าเห็นหัวสีแดงๆนะคือเจ้าหญิงหมดเลยนะคะ So what's your name? Piwainkosi. Piwainkosi. Okay. So what does these feathers mean? This is a makwalakwala. Yes. As I said, a symbol of royal blood. If you come down, this is called Liqebesha. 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 Yes. It's a Swazi necklace. This is umgato. All of it. Yeah, Umgato. Yes, so then here we have, this is called ematanza. Ematanza. And then here we have emafahlawane. Emafahlawane. Can you like stomp a little bit? So it's like a flowers almost. Imbali is a flower in Siswati. Oh, so actually all the dress is like flowers. Exactly. Combination of different colors of flowers, just so it can be seen. ว้าว ว้าว เยอะมากค่ะเยอะมาก ตรงนี้นะเป็นเจ้าหญิงทั้งนั้นนะคะถ้าเห็นหัวสีแดงๆนะคือเจ้าหญิงหมดเลยนะคะ So what's your name?
You're talking about tradition, like the traditions, The value right? of tradition. Yeah. So, what is the most important values in Eswatinian traditions? The most important value in our tradition is keeping who we are and being genuine to who we are. Although there are other factors in terms of if you don't evolve, they usually say you die. So if we evolve yet, we should keep our traditions. But we try at all means to keep all our traditions on track. It's a long history, so we have to keep on that history from generation to generation. So, who are Eswatinians? Like, how can you spot an Eswatinian? Eswatini people, they are very respectful. Yes. They're not arrogant by nature. So to spot one, you should just look at the way he respects you. Then you'll understand that that person is from Eswatini. It's part of our nature to respect someone. Different races, different color of skin, we don't care. As long as you're a human being, we'll value you for being a human being. What do you do now? Are you students or are you? I'm working. I actually work for Huawei. Normally, I won't see you in this working for Huawei. Yeah, no, I know. Tomorrow I'm going back to the office. Okay. So yeah. Thank you so much. Thank you so much. I'm like learning to do the kick at the moment. Feel free, they'll teach you. Woo! We're very welcoming, so they'll teach you. Thank you. Okay, thank you. Bye. Bye. Have a nice one. เขาน่ารักมากเลยค่ะทุกคนเนาะคนที่นี่เขาน่ารักมากเรายังไม่เข้าไปในงานนะเรารอเดินเดี๋ยวเราจะชวนกินก่อน Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3.อันนี้นะคะก็คืองานอุงซังกาประเพณีการเลือกภรรยาของกษัตริย์ที่ประเทศเอสวาตินีค่ะบรรยากาศที่งานก็ยังคึกคักนะคะจะเดิมเนินต่อไปจนถึงกลางคืนแล้วแหละตอนนี้มันอยู่นอกสเตเดียมนะคนไทยคนเยอะมากเพราะว่าเต้นกันไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็มันจะมีการปาร์ตี้อะไรอีกมากมายคิดว่าปีนี้กษัตริย์น่าจะไม่ได้เลือกภรรยาคนใหม่ของพระองค์นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนทุกคนน่ะเขาก็ได้มารวมตัวกันนะได้ทุกครั้งเนี่ย1 ครั้งใน1 ปีนะได้มารวมตัวกันแล้วก็เนี่ยได้ใส่ชุดประจำชาติได้มาเจอกันได้มาเหมือนรักษาวัฒนธรรมดีๆร่วมกันนะคะคิดว่าประเทศเอสวาตินีเป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากก็เกินความคาดหมายตอนมาเราคิดว่ามันต้องน่ากลัวมากนะเรามาแล้วแบบเฮ้ยเราจะรอดปะแต่พอมาเฮ้ยที่นี่เป็นประเทศที่คนน่ารักมากๆเป็นประเทศในแอฟริกาที่ปลอดภัยที่สุดคนน่ารักที่สุดเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนได้ง่ายที่สุดเลยค่ะก็นั่นแหละค่ะ Thank you so much เลย เดี๋ยววิจะไปเดินเล่นต่อแล้วในงานนะใครอยากมาก็มาได้นะคะ